บนโซเชียลแชร์วิธีลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากสำหรับผู้ชายเช่นการลดน้ำหนักลดอาหารไขมันสูงให้กินถั่วเหลืองผักผลไม้หรือมะเขือเทศช่วยลดความเสี่ยงได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับแพทย์ระบบปัสสาวะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับวิธีลดเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากที่แชร์กันนี้จริงไหมครับมันมีทั้งข้อจริงและข้อไม่จริงครับมะเร็งต่อมลูกหมากโดยปัจจุบันเรายังไม่ทราบถึงสาเหตุของการเกิดที่ชัดเจนแต่เราทราบว่ามันมีความสัมพันธ์กับพันธุกรรมครับภาวะสูบบุหรี่น้ำหนักเยอะโรคอ้วนและอันสุดท้ายคือเชื้อชาติกลุ่มของคนผิวดำคนที่เป็นแอฟริกันอเมริกันจะมีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมากกว่าคนผิวขาวหรือคนผิวเหลืองมักจะพบในคนไข้ที่อายุเยอะขึ้น90%เป็นคนไข้สูงอายุเกินกว่า50 ปีถึงจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากวิธีลดเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากที่เขาแชร์กันมีดังนี้ครับ 1. การลดน้ำหนักน่าจะมีส่วนเป็นผลทางสถิติผลทางงานวิจัยที่มีการเปรียบเทียบออกมาแล้วพบว่าคนที่น้ำหนักเยอะหรือในคนที่อ้วนเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมากกว่าแต่งานวิจัยมันจะไม่ได้ออกมาในลักษณะแบบว่าเราลดน้ำหนักได้และจะลดความเสี่ยงก็คือลดน้ำหนักได้อาจจะไม่ได้ลดความเสี่ยงแต่ถ้าเราไม่อ้วนความเสี่ยงเราจะลดลง 2. ลดอาหารไขมันสูงอาหารจำพวกไขมันสูงสมัยก่อนเราจะเชื่อครับว่ามันไปเพิ่มการอักเสบของตัวต่อมลูกหมากแต่ปัจจุบันจากสถิติตอนนี้เรารวบรวมกันหมดแล้วจากงานวิจัยพบว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก 3. จำกัดการกินเนื้อแดงมันเป็นข้อสันนิษฐานของสมัยก่อนแต่พอเรารวบรวมงานวิจัยจริงๆแล้วมันไม่มีงานวิจัยที่ออกมาและสนับสนุนว่าการกินเนื้อแดงเยอะๆจะกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก 4. กินโปรตีนจากถั่วเหลืองอันนี้จากงานวิจัยมีรองรับครับพวกกลุ่มที่เป็นถั่วเหลืองพวกนี้สารพวกกลุ่มที่เป็นไฟโตเอสโตรเจนคือเอสโตรเจนที่มาจากพืชจะมีโอกาสที่จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้แต่ถามว่าเพราะอะไรมันยังไม่มีข้อมูลออกมาที่ชัดเจน 5. เน้นกินผักผลไม้ที่มีสารแคโรทีนอยด์อันนี้ก็ไม่มีข้อมูลว่าช่วยป้องกัน 6. กินมะเขือเทศมีสารไลโคปีนป้องกันได้ปัจจุบันเรามีงานวิจัยออกมารองรับเรียบร้อยแล้วครับการรับไลโคปีนไม่ว่าจะในรูปแบบของมะเขือเทศรูปแบบของสารอาหารที่เสริมเข้าไปไม่ได้ช่วยป้องกันต่อการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งในเรื่องนี้คุณหมอเปิดงานวิจัยล่าสุดให้เห็นครับว่ายังไม่มีข้อมูลมากพอที่จะสรุปได้ว่าไลโคปีนจะช่วยป้องกันแม้ที่ผ่านมาจะมีงานวิจัยสนับสนุนและคัดค้านก็ตามครับข้อ 7เขาแชร์ว่ากินอาหารที่มีวิตามินดีในสมัยก่อนเนี่ยเรามีความเชื่อครับว่าวิตามินดีช่วยป้องกันแต่ในปัจจุบันได้มีการวิจัยออกมารองรับแล้วเช่นกันว่าไม่ได้ลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากและข้อสุดท้าย 8. ออกกำลังกายลดความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากได้ไหมครับออกกำลังกายเนี่ยยังไงมันก็ดีอยู่แล้วเริ่มมีคนพูดถึงนะครับว่าเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็คือโรคเมตาบอลิกซินโดรมหรือก็คือโรคอ้วนนั่นเองครับถ้ามันสามารถลดได้ผมว่ามันก็น่าจะช่วยป้องกันแต่วิธีป้องกันต่างๆนี้ยังเป็นเพียงแค่งานศึกษาวิจัยจริงๆถ้าพูดถึงวิธีการป้องกันเนี่ยมันยังไม่มีหลักฐานออกมาที่แน่ชัดนะครับคุณหมอจึงแนะนำดังนี้ครับแนะนำว่ามาพบแพทย์หรือการมาคัดกรองตัวโรคตั้งแต่ระยะต้นๆเนื่องจากตัวมะเร็งต่อมลูกหมากเองเป็นตัวโรคที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ถ้าเราพบในระยะต้นๆก็คือตั้งแต่อายุ50 ปีขึ้นไปแนะนำให้มาตรวจคัดกรองเรื่องการตรวจหามะเร็งต่อมลูกหมากในเพศชายถ้ายิ่งความเสี่ยงมีคุณพ่อเป็นหรือมีพี่ชายเป็นแนะนำให้มาตรวจเร็วขึ้นด้วยซ้ำดังนั้นสรุปแล้ววิธีลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเหล่านี้เป็นยังไงครับมีทั้งจริงและไม่จริงก็คือลดความอ้วนออกกำลังกายอีกอันนึงก็คือกินพวกถั่วเหลืองแต่ก็ลดความเสี่ยงได้ไม่เยอะส่วนที่เหลือไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนไม่ว่าอย่างไรการทานอาหารที่มีประโยชน์ควบคู่กับออกกำลังกายนอกจากจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ยังเป็นวิธีป้องกันโรคภัยที่ดีด้วยครับยังมีหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ดูชัวร์ก่อนแชร์ก่อนที่จะแชร์สิ่งต่างๆสู่โซเชียลครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์